นี่คือปืนที่โคตรโกงและถูกแบนในสนามรบและสงคราม AA-12 ปืนลูกซองอัตโนมัติที่มีชื่อเสียงในวงการทหารและวงการภาพยนตร์มันไม่ใช่แค่ปืนลูกซองธรรมดาแต่มันเป็นปืนลูกซองที่ออกแบบมาให้ยิงได้เร็วที่สุดด้วยอัตราการยิงถึง300นัดต่อนาทีการออกแบบที่ล้ำสมัยช่วยลดแรงสะท้อนกลับทำให้มันสามารถควบคุมและสามารถยิงได้แม่นยำมากขึ้นโดยการใช้งานที่ง่ายและการบรรจุกระสุนที่รวดเร็วปืน AA-12 ถูกนำมาใช้ในงานทหารและตำรวจไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการจู่โจมหรือปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูง AA-12 ก็พร้อมรับมือกับทุกการโจมตี